แต่ว่าตอนนี้เนี่ยครับไปเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศกันก่อนคุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ากรณีที่กองทัพรัสเซียนั้นเนี่ยเดินหน้ารุกคืบเข้าแคว้นคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศยูเครนนะครับมีการสู้รบอย่างดุเดือดมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่10พฤษภาคม2567ที่ผ่านมานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับล่าสุดมีการรายงานข่าวครับว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งของกองทัพรัสเซียนั้นอยู่ชานเมืองวอบชานนะครับห่างจากชายแดนรัสเซีย5กิโลเมตรทางด้านโอเลซิเนบูฮอฟผู้ว่าการแคว้นคาคีฟเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่ารัสเซียนั้นเนี่ยพยายามที่จะขยายแนวรบแล้วก็โจมตีแบบกลุ่มเล็กๆแต่ว่ามาจากหลายทิศทางทหารยูเครนนั้นก็พยายามที่จะต่อต้านกันนะครับในขณะที่กองทัพยูเครนนั้นเนี่ยมีการออกแถลงการนะครับว่ารัสเซียเองก็ตรึงกำลังทหาร5กองพันในการรุกรบครั้งนี้และยอมรับว่ากองทัพของรัสเซียนั้นประสบความสำเร็จในเมืองวอบชานนะครับนอกจากนั้นมีการรายงานข่าวว่ารัฐบาลยูเครนเนี่ยมีการสั่งเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการทหารในคาคีฟโดยไม่ได้ให้เหตุผลโดยตั้งนายพลที่เคยนำปฏิบัติการยึดฝั่งขวาของแม่น้ำดานิโปรเนี่ยในแคว้นเคอร์ซอนคืนจากรัสเซียในปี 2565 เนี่ยขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการรบแทนในเย็นวันที่ 13 พฤษภาคมครับก็คือเย็นวันนี้กองทัพยูเครนแจ้งว่ารัสเซียเองนั้นก็มีการสูญเสียทหารกว่า 100 นายพร้อมระบุว่ากองทัพยูเครนนั้นประสบความสำเร็จในการต้านทานศัตรูในขณะที่กลุ่มวิเคราะห์สงครามในยูเครนใกล้ชิดกับกองทัพนั้นระบุว่ารัสเซียยึดหมู่บ้านได้เพิ่มอีก3แห่งและกำลังขยับเข้าใกล้เมืองลิปซี่เมืองเล็กๆที่อยู่ใกล้เมืองคาคีฟมากกว่าเมืองวอบชานซึ่งอยู่ห่างจากคาคีฟไปประมาณ74กิโลเมตรอย่างไรก็ตามถึงขณะนี้รัสเซียเนี่ยยังไม่สามารถที่จะรุกคืบครั้งใหญ่ได้ซึ่งตอนนี้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับในการที่จะเข้าสู่เมืองคาคีฟซึ่งก็บอกว่าตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานั้นรัสเซียก็ทยอยยึดหมู่บ้านต่างๆได้อย่างต่อเนื่องในขณะที่บล็อกเกอร์แนวทหารชื่อดังของรัสเซียอย่างรีบาเองนั้นเนี่ยครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่พบการทะลวงแนวป้องกันของยูเครนได้แบบขนาดใหญ่ส่วนยูริบูซูตอฟนะครับนักข่าวยูเครนที่รายงานจากแนวหน้าก็บอกว่ารัสเซียนั้นชะลอการรุกลงมาเพราะว่ามีการสูญเสียทหารผู้เชี่ยวชาญทางทหารส่วนใหญ่ก็เห็นคล้ายกันว่าจำนวนทหารรัสเซียที่ส่งมาแนวรบในแคว้นคาคีฟเนี่ยยังไม่มากพอที่จะยึดเมืองคาคีฟได้แต่ว่ายูเครนเองนั้นเนี่ยครับเมื่อถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงก็จะต้องดึงกำลังพลจากแนวรบอื่นเข้ามาสู่ภูมิภาคนี้แน่นอนว่ากองทัพรัสเซียนั้นก็อาจจะตีโต้ในพื้นที่อื่นๆอย่างเช่นชาซิฟยาเมืองยุทธศาสตร์ทางตะวันออกเพราะจะทำให้รัสเซียนั้นเนี่ยสามารถไล่ตีเมืองอื่นๆได้เพิ่มเติมอีกด้วยครับแต่ตอนนี้นะคะที่มีการรายงานจากกองทัพรัสเซียซึ่งเปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียนั้นสามารถเข้าสู่เมืองวอบชาวบริเวณชายแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนได้แล้วนะคะซึ่งเป็นการเปิดฉากหลังจากที่ไปโจมตีที่คาคีฟถ้าเกิดพูดถึงเมืองวอบชาวเนี่ยต้องบอกว่าตั้งอยู่ห่างจากเมืองคาคีฟนะต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ถูกทิ้งระเบิดโจมตีอย่างหนักในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาชาวบ้านเนี่ยอพยพออกจากเมืองไปแล้วเกือบ 6,000 คนแล้วก็ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 200-300 คนเท่านั้นที่อยู่ในเมืองนะคะขณะที่ผู้ว่าการแคว้นคาคีฟโอเลซิเนบูฮอฟบอกว่าตอนนี้รัสเซียเนี่ยกำลังพยายามขยายพื้นที่แนวหน้าให้กว้างขึ้นด้วยการส่งกองกำลังขนาดเล็กไปโจมตีพื้นที่ใหม่ๆแล้วก็กองทัพของยูเครนเองเนี่ยกำลังต้านทานการโจมตีของรัสเซียแต่ว่าการต่อสู้เนี่ยเขามองว่ากองกำลังของรัสเซียน่าจะมีการกระจายไปยังชุมชนอื่นๆแล้วก็มีชุมชนอย่างน้อย30แห่งถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่แล้วค่ะในขณะที่ทางด้านรัสเซียเองนั้นเนี่ยครับก็ออกมาพูดยืนยันนะครับว่าเวลานี้พวกเขาพร้อมในการที่จะรับมือกับชาติตะวันตกหากว่าตะวันตกนั้นพร้อมที่จะเข้าสู้รบกับทางด้านกองทัพยูเครนนะครับรายงานข่าวดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจากทางด้านเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียนะครับได้ให้ข้อมูลต่อที่ประชุมคณะกรรมการของรัฐสภาเพื่อพิจารณาเข้านั่งตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศต่อนะครับในรัฐบาลชุดใหม่ตามที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้มีการนำเสนอนะครับโดยทางด้านเซอร์เกย์ลาฟรอฟเนี่ยนะฮะได้มีการบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ตะวันตกนั้นกำลังทำก็คือต้องการที่จะสร้างความขัดแย้งในยูเครนซึ่งรัสเซียก็พร้อมที่จะเข้าสู่สนามรบนะครับสำหรับเซอร์เกย์ลาฟรอฟนั้นนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศมานานกว่า 20 ปีนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ได้รับการเสนอชื่อจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเพื่อเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในรัฐบาลชุดใหม่ต่อไปเขายังพูดถึงการเจรจาสันติภาพนะครับที่จะจัดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ในเดือนมิถุนายนโดยที่ไม่มีรัสเซียนั้นเข้าร่วมด้วยเท่ากับว่านี่เป็นการยื่นคำขาดให้กับรัสเซียและเปรียบเทียบพฤติกรรมเช่นนี้ว่าเหมือนกับครูตำหนินักเรียน
ตอนที่นักเรียนนั้นไม่อยู่ในห้องเรียนซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำยืนยันว่ารัสเซียนั้นพร้อมเจรจาสันติภาพที่ไม่ใช่แค่คำพูดแต่ต้องควบคู่กับการกระทำอีกด้วยวิวาทะระหว่างรัสเซียกับนาโต้พูดถึงความเป็นไปได้ในการเผชิญหน้าโดยตรงร้อนแรงขึ้นนับตั้งแต่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะส่งทหารนาโต้เข้าไปในยูเครนซึ่งทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินถึงกับออกปากว่าถ้าทำจริงนั้นก็อาจจะนำมาซึ่งสงครามโลกครั้งที่3ทั้งยังระบุด้วยว่าอาวุธตะวันตกที่ยูเครนนำมาใช้โจมตีข้ามชายแดนจะถือเป็นเป้าหมายชอบธรรมต่อให้อยู่ในประเทศที่3ก็ตามนะครับในขณะที่ก่อนหน้านี้สวีเดนนั้นเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าพวกเขาเองก็พร้อมในการที่จะเปิดพื้นที่นะครับให้ทางด้านชาติตะวันตกนั้นนำนิวเคลียร์เนี่ยไปติดตั้งในประเทศได้ด้วยครับพูดถึงเรื่องของชาติตะวันตกนะคะการพยายามที่จะมีการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F-16 ให้กับกองกำลังของยูเครนเนี่ยนับตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเป็นประเด็นข้อถกเถียงนับตั้งแต่บรรดาชาติตะวันตกมีการแถลงนะคะในการจัดซื้อเครื่องบิน F-16 ที่ออกแบบโดยสหรัฐอเมริกาแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยชาติตะวันตกหลายชาติรับปากว่าจะมีการมอบเครื่องบินF-16 นี้ให้กับทางการของยูเครนเนี่ยมากกว่า40 ลำไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์กนะคะที่มีการประกาศว่าจะมอบให้19 ลำหรือว่าเนเธอร์แลนด์ที่จะมอบให้24 ลำก็ตามแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยดูเหมือนว่าเรื่องนี้มันขาดหายไปแล้วก็บางชาติเองเนี่ยก็บอกว่ามันอาจจะทำให้การส่งมอบนั้นน่ะยากลำบากหรือว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้หรือแม้กระทั่งเนี่ยบางประเทศก็บอกว่าเครื่องบินรบรุ่นนี้อาจจะไม่สำคัญอีกต่อไปเนื่องจากว่ากองกำลังของรัสเซียมีมาตรการต่างๆในการตอบโต้เครื่องบินรุ่นนี้แล้วแต่ดูเหมือนว่าความคืบหน้าล่าสุดนับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะคะโฆษกกองทัพอากาศยูเครนเน้นย้ำเลยว่าทางการของยูเครนจะได้รับเครื่องบินขับไล่ F-16 เร็วสุดเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าต้องตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจนตอนนี้นะคะทางการของสื่อมวลชนของอังกฤษมีการออกมาบอกว่ายูเครนอาจจะรับเครื่องบินขับไล่ F-16 ตามคำสัญญาภายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าอย่างเร็วที่สุดคือปลายเดือนพฤษภาคมอย่างช้าที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนค่ะในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีอูฟคริสเตเซนผู้นำของสวีเดนนะครับได้ออกมาบอกว่าวันนี้รัฐบาลสวีเดนซึ่งเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้กำลังเปิดกว้างนะครับกับการเป็นสถานที่ติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในยามสงครามเพื่อส่งเสริมศักยภาพในการป้องกันอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศใดก็ตามซึ่งอาจใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อโจมตีสวีเดนการให้ความเห็นดังกล่าวของทางด้านคริสเตเซนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นก่อนสภานิติบัญญัติแห่งชาติสวีเดนมีกำหนดอภิปรายและลงมติเพื่อให้สัตยาบันต่อข้อตกลงความร่วมมือด้านกลาโหมในเดือนมิถุนายนนี้หลังการลงนามร่วมกันเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาซึ่งจะเป็นการอนุญาตให้ทหารสหรัฐเนี่ยเข้ามาประจำการในสวีเดนและก็เก็บรักษาอุปกรณ์ทางทหารบางส่วนไว้ในสวีเดนอีกด้วยอย่างไรก็ตามคริสเตเซนนั้นยืนยันนะครับว่าการตัดสินใจเรื่องอาวุธนิวเคลียร์เป็นเรื่องภายในของสวีเดนเท่านั้นขึ้นอยู่กับสวีเดนไม่เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์จะไม่รุนแรงถึงขั้นที่สวีเดนนั้นต้องตัดสินใจในเรื่องนี้ทางด้านประธานาธิบดีอันเชดูดาผู้นำของโปแลนด์นั้นก็เคยกล่าวในเรื่องนี้นะครับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแสดงความพร้อมที่จะตั้งอาวุธนิวเคลียร์ตามกรอบข้อตกลงแบ่งปันเพื่อสนับสนุนความแข็งแกร่งให้กับแนวรบตะวันออกของนาโต้ซึ่งก็เรียกเสียงวิจารณ์อย่างหนักจากรัสเซียเช่นเดียวกันครับนอกจากนี้นะคะมีการรายงานนะคะจากทางด้านของผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษอย่างเดวิดลอตลี่เนี่ยบอกว่าตอนนี้รัสเซียได้มีการส่งเรือสำรวจบุกขั้วโลกใต้แล้วปรากฏว่าไปค้นพบแหล่งทรัพยากรธรรมชาติเรียกว่าอยู่ในพื้นที่นะคะดินแดนอาณานิคมอังกฤษบนทวีปแอตแลนติกาปรากฏว่าหลายคนเกิดความกังวลใจนะเนื่องจากว่าการค้นพบครั้งนี้มันเท่ากับว่า10 เท่าของการผลิตน้ำมันจากทะเลเหนือตลอดครึ่งหลังศตวรรษที่ผ่านมาและทางการของอังกฤษเองก็มีความกังวลใจว่าการสำรวจในครั้งนี้จะเป็นการสำรวจในเรื่องของการค้นหาน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติหรือว่าเป็นจุดประสงค์ทางวิทยาศาสตร์กันแน่ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษนะคะมีการแถลงต่อสภาบอกว่าเขาเชื่อว่ารัสเซียนั้นกำลังทำการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ในพื้นที่และก็ยืนยันด้วยว่ารัสเซียเคยมีการประกาศแล้วเรื่องของภาระผูกพันของตัวเองต่อสนธิสัญญาแอนตาร์กติกาเมื่อปี 1959 ในการปกป้องผลประโยชน์ต่างๆแล้วก็การขุดสำรวจทรัพยากรธรรมชาติซึ่งอยู่ในดินแดนของอังกฤษนั้นต้องอยู่ในการดูแลของกระทรวงต่างประเทศของอังกฤษแต่ว่าคาร์ลดอสค่ะผู้เชี่ยวชาญทวีปแอนตาร์กติกาประจำวิทยาลัยฮอลโลเวย์มีการแสดงความคิดเห็น
และเขาก็มองว่าจริง ๆ แล้วความเคลื่อนไหวของทางการรัสเซียเนี่ยน่าจะเป็นการค้นหาน้ำมัน หรือว่าก๊าซธรรมชาติมากกว่า ที่จะเป็นการสำรวจเพื่อจุดประสงค์ทางวิทยาศาสตร์ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือหลายคนกังวลใจเพราะว่าถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าทางการของรัสเซียนั้นกำลังหาพื้นที่ในการขุดเจาะค้นหาทรัพยากรธรรมชาติในอนาคตที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ